IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้มาเจาะลึกกันเกี่ยวกับการตั้งค่าแชร์โฟลเดอร์แล้วก็ตั้งค่า Permission ในการเข้าใช้งานไฟล์แชร์บน NAS Synology นะครับทำกับ Synology ได้ทุกรุ่นนะครับเนื่องจากเป็น DSM Disk Station Manager เหมือนกันเราสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไล่ไปตามลำดับนะครับในส่วนแรกเวลาที่เราเข้ามาใน NAS Synology ตัวนี้เป็นหน้าเว็บนะครับของผมเข้ามาผ่านทางเว็บเข้าใจว่าหลายๆท่านที่ใช้ NAS อยู่น่าจะค่อนข้างคล่องแล้วเข้ามาบ่อยๆเรื่อยๆนะครับการใช้งาน NAS Synology ก็เข้ามาทางเว็บแบบนี้พอร์ต 5,000 หรือ 5,001 นะครับผมเข้า 5,001 เนื่องจากว่าเป็น HTTPS นะครับตัวนี้ก็เป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งจริงๆแนะนำเปิด Two Factor Authent ไว้ด้วยผมเคยแนะนำ Two Factor Authent ไปแล้วนะครับลองเซิร์ชหา Two Factor Authent แล้วก็ตามด้วย IT ประจำบ้านก็จะขึ้นวิดีโอให้เห็นทันทีนะครับเราจะเข้า Control Panel เพื่อไปดูการตั้งค่าการตั้งค่าหลักๆอยู่ใน Control Panel ก็จะมีเรื่องของไฟล์ Connectivity System ต่างๆนะครับผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ในคลิปที่เป็น DS220 Plus นะครับกลับไปดูได้เลย System Service นะครับเรามาเจาะลึกที่ไฟล์แชร์ก่อนวันนี้นะครับในการตั้งค่าไฟล์แชร์ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับเราจะมาเริ่มต้นให้เห็นชัดๆที่ไฟล์ Service ครับเลเยอร์ของการใช้งานไฟล์แชร์จะมีเรื่องของไฟล์ Service ก็คือ Service ที่ทำหน้าที่ปล่อย Connection เพื่อให้ Client วิ่งเข้ามาหานั่นเองนะครับก่อนที่เราจะเข้าถึงแชร์โฟลเดอร์ต่างๆการสร้างโฟลเดอร์การ assign permission เนี่ยเราจะเข้ามาดูตรงนี้ก่อนลำดับแรกนะครับถามว่าจำเป็นต้องลำดับแรกไหมมันเข้าใจง่ายกว่าผมพยายามไล่ตามลำดับชั้นจากล่างขึ้นบนนะครับโดยข้ามเรื่องของ OS ไปก่อนนะครับจริงๆก็ข้ามไปได้เลยเรามาดูที่นี่ครับไฟล์ Service ไฟล์ Service พอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาสู่เมนูที่เป็นรายละเอียดนะครับก็แบ่งตามนี้ไฟล์ Sharing ก็จะมีโหมดที่ต้องยุ่งกับเขาก็คือ4เมนูตรงนี้นะครับการแชร์ไฟล์มีหลายเซอร์วิสหลายๆแพลตฟอร์มนะครับก็จะมี SMB AFP NFS FTP ก็ถือว่าเป็นการเข้าถึงไฟล์จากด้านนอกมายัง Synology ประเภทหนึ่งมี Rsync โหรายละเอียดเพียบเลยนะครับ Advanced ตรงนี้ก็เป็นการเข้ามาตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับเรามาเจาะที่ SMB ก่อนเลยถ้าเราจะเข้าจาก Windows นะครับการเข้าจาก Windows ก็คือเวลาเราเบราว์มาเนี่ยเขาเรียก SMB Service นะครับถ้าเป็น Windows หรือที่เป็น Windows Server 2016 2019 2022 ก็จะเป็นไฟล์แชร์นั่นเองนะครับมี Permission NTFS อะไรก็ว่าไปผมพูดถึง SMB เราเปิด Service SMB ตัวนี้นะครับจะมีออปชันให้ติ๊กหลายตัวเลย disallow to previous version ก็คือถ้าเป็น SMB เวอร์ชันเก่าๆไม่ให้ใช้งานนะครับก็จะประมาณนี้เขามีรายละเอียดปลีกย่อยอธิบายไว้อยู่นะครับลองเข้าไปอ่านคู่มือทางเว็บหรืออื่นๆก็ได้นะครับแล้วก็จะมีเรื่อง hide share folder from user without permission ก็คือถ้าไม่ได้ assign permission ให้พอเข้ามาได้แล้วจะไม่เห็นโฟลเดอร์นะครับค่อนข้างดูโอเคเลยนะตัวนี้สามารถเลือกหรือไม่เลือกก็ได้สำหรับการแชร์นะครับปกติแล้วผมไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ไม่ต้องติ๊กก็คือพอเข้ามาแล้วถ้าเราพยายามดับเบิลคลิกแล้วไม่มี permission ก็จะขึ้น deny เองนะครับตัวนี้ไม่ต้องติ๊กก็ได้แล้วก็จะมี enable transfer log setting กดได้ครับว่าจะให้เก็บ log อะไรเก็บหมดเลยก็ได้นะครับเราจะไปดูในเรื่องของ log portal อีกทีนึงนะครับจริงๆแต่ละเรื่องที่พูดถึงผมมีรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แล้วสามารถค้นได้ก็จะเจอนะครับคลิปนี้ก็มาเล่าของเดิมอีกรอบหนึ่งเพื่อให้เชื่อมโยงกันนะครับในการเปิดใช้งาน SMB ก็มีการเขียนไฟล์มีการ move ไฟล์เก็บหมดเลยครับมีการอ่านมี permission change แล้วก็ create ทำอะไรเกี่ยวกับไฟล์เก็บหมดเลยก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะเราสามารถมาดูหลอกได้นะครับแต่คุณก็ต้องมาจูนก่อนว่าเอ๊ะถ้าเกิดเก็บทั้งหมดแล้วเนี่ยเขากินสเปซไปมากน้อยแค่ไหนจะต้องมีการตามเข้ามา verify ด้วยในภายหลังนะครับมอนิเตอร์ไปเรื่อยๆผมเก็บหมดเลยก่อนนะครับโอเคเขาก็จะมีการรีบูตเล็กน้อยวิวหลอกครับเขาก็จะเด้งไปเปิดหลอกเซนเตอร์นะครับตัวนี้ยังไม่มีการแชร์ไฟล์ก็หลอกก็ยังไม่มาเราสามารถค้นแต่ละหมวดได้นะครับ
ในส่วนของ Log ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งเลยที่โชว์ Log ขึ้นมานะครับมาดู Advanced Setting ของ SMB บ้างนะครับ SMB สำหรับ SMB ก็จะมีโปรโตคอล Maximum Minimum ที่กำหนดว่าให้ SMB ไหนเข้าได้ไม่ได้บ้างนะครับถ้าเกิด SMB 1ตรงนี้ที่เขาบอกว่ามันมีผลด้าน Security ไม่ควรเปิดหรือ Windows ใหม่ๆเขาก็ปิดไปหมดแล้วนะครับไม่แนะนำให้เปิดก็ตามที่เขาrecommend หรือเป็น default setting เลยก็ได้ Win Server ไม่ต้องเปิดครับตัวนี้ค่อนข้างโบราณแล้วนะครับ Transport Encrypt ตัวนี้ก็ default หมดเลยครับง่ายๆเลยไม่ต้องยุ่งยากเขาตั้งค่ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้โอเคผ่านครับผ่านหมดเลย Mac OS ก็ไม่ต้องเปิดครับเอาไว้คุณ Advanced ค่อยมาเปิดเพิ่มนะครับส่วนตรงนี้ก็ default ครับไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับโอเคไม่ต้องตั้งค่าอะไรทั้งนั้นนะครับถัดมาด้านล่างนิดนึงครับตัวนี้เป็นชื่อของ NAS นะครับ IT Home 420ถ้าจะเข้าผ่าน Mac ก็จะเป็นแบบนี้จริงๆเราเข้าผ่าน IP ก็ได้ IP ก็คือ 192.168.7.230 ตัวนี้นะครับที่เป็น IP LAN ของผมเองนะครับผมเปลี่ยนเป็น .7 ย่อตามเน็ตเวิร์กเลยนะครับเท่านี้นะครับอื่นๆไม่ต้องแล้วครับปล่อยให้เขาเป็น default ไปนะครับ apply นี่คือการเปิด service อันนี้เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรก็ถือว่าประมาณนี้ตอนนี้ไฟล์ sharing เปิดแล้วนะครับเราสามารถเข้ามาไฟล์ sharing ได้แต่ว่าอาจจะไม่เจออะไรนะครับพอคุณเบราว์ไฟล์ผ่าน IP มานะครับตัวนี้เป็น network แล้วนะ 192.168.7.230 จะเห็นว่าสวิตช์เปิดแล้วแต่เรายังไม่มีแชร์โฟลเดอร์อะไรให้เลยเรายังไม่ได้สร้างนะครับคุณก็จะเห็นเป็นแบบนี้เปล่าๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสร้างตัวแชร์กันสเต็ปต่อไปนะครับให้กลับมาที่แชร์โฟลเดอร์ครับตรงนี้นะครับเราจะสร้างตรงนี้แต่ก่อนอื่นมาดูเรื่องของ user แป๊บหนึ่งก่อนนะครับในการสร้าง user เราจะสร้างที่ user and group ตัวนี้คือ user ทั้งหมดเราสร้างในองค์กรของเราสำหรับ user 1 คนตรงนี้ได้เลยผมมี default ก็คือ admin แล้วก็มี IT home ซึ่งเป็น user ที่สร้างขึ้นมาใหม่เป็น user ปกติแต่ admin เนี่ยไม่ได้ใช้ครับ deactivate ไปหมดแล้วนะครับแล้วในส่วนนี้ถ้าเกิดเป็นองค์กรที่เขาใช้ NAS แล้วต้องการจะใช้แบบแชร์ไฟล์จาก User บน AD ส่วนกลางควบคุมเพื่อที่จะเป็นไปตามระบบของ Microsoft นะครับ AD ก็คือตัวที่ควบคุม Windows ทั้งหมดในองค์กรไม่ว่าจะเป็น Windows Server หรือ Windows 10 Windows 11 ก็จะเป็นใช้ AD ใช้โดเมนนะครับเราสามารถเอา NAS ตัวนี้ไปจอยได้เพื่อที่จะดึง User เหล่านั้นมาใช้งานตัว NAS ก็จะไปซิงค์ User จาก AD มาเหมือนคุยกันนะครับแล้วก็มีการใช้งานโดยไปขอ Verify ตัวตนเข้าใช้งานได้นะครับก็ประมาณนี้แต่ว่าเราใช้ที่บ้านก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องซิงค์กับ AD ที่ไหนไม่มี AD อยู่แล้วนะครับก็เป็น local user บน NAS นี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดหลายๆท่านที่เป็น IT องค์กรจะพอทราบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วหรือคุณสามารถค้นหาในเน็ตก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปยาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเรื่องนี้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งเรื่อง AD ค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็ดู Advanced ขึ้นมาอีกนะครับกลับมาที่ User and Group ครับเราสามารถสร้าง User เอา User ไปใส่โฟลเดอร์ได้หรือสร้างกลุ่มเอา User ไปใส่กลุ่มแล้วก็เอากลุ่มไปใส่โฟลเดอร์ได้นะครับจะควบคุมง่ายกว่าเวลาที่เราเอากลุ่มไปใส่โฟลเดอร์แล้วพอสมาชิกในกลุ่มเปลี่ยนเราก็แค่จับ User ไปใส่ในกลุ่มเท่านั้นเองไม่ต้องตามไปกำหนด permission ให้โฟลเดอร์ทั้งหมดนะครับมันยุ่งยากนะคุณลองนึกดูถ้าเกิดมีกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วคุณเอากลุ่มหนึ่งเนี่ยไปใส่ในทุกโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้วอย่างถูกต้องคราวนี้สมาชิกในกลุ่มเปลี่ยนก็แค่จับเข้าในกลุ่มหรือลบออกจากกลุ่มสิทธิ์ในการเข้าใช้งานโฟลเดอร์ทั้งหมดที่คุณเคยแอดกลุ่มเข้าไปแล้วมันก็เปลี่ยนมันง่ายกว่าเยอะเลยครับง่ายกว่าที่จะเอา user ไปใส่โฟลเดอร์มันต้อง apply ทุกๆโฟลเดอร์ที่เขาต้องการใช้งานหรือว่าต้องการลดสิทธิ์นะครับลองนึกภาพตามนะครับใช้กรุ๊ปจะง่ายกว่าเราก็เหมือนเอากรุ๊ปไปแทน department นั่นเองนะครับเวลาแผนกมีเมมเบอร์ใหม่เข้ามาก็แอดเพิ่มพอลาออกก็ลบออกมันง่ายกว่านะครับการใช้งานกรุ๊ปก็แนวนี้นะครับประมาณนี้ถัดไปมาดูการสร้างครับ
เราสามารถสร้าง user ตรงนี้เลยครับ create แบบง่ายๆเลยครับเป็น IT Home 1 ก็ได้นะครับเป็น user สำรองผมก็สร้างง่ายๆแบบนี้เพื่อทดสอบนะครับอีเมลเพื่อความถูกต้องก็ใส่ให้ครบจริงๆไม่มีก็ได้นะครับพาสเวิร์ดก็ตามชอบเลยครับแต่ว่าก็ต้องเป็นไปตาม policy นะครับตอนนี้ก็ถือยังวีคอยู่อาจจะต้องมีการกำหนดใหม่นะครับสำหรับการใส่พาสเวิร์ดเนี่ยต้องดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่าจะผ่านไหมก็ยังวีคอยู่ครับเซนnotify mail to newly create ก็คือส่งเมลไปหา user ตามเมลนี้ว่า user ถูกสร้างแล้วนะครับคุณจะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้นะครับอันนี้เป็นรายละเอียดปลีกย่อยมาดูครับว่าจะผ่านไหมผ่านนะครับ user ผ่านแล้วคราวนี้จะให้จอยกลุ่มหรือเปล่าตอนนี้เขาจอยกลุ่ม default อยู่แล้วนะครับที่เป็น user นะเป็น system default group นะครับก็ next ถัดไปครับกรณีที่เราสร้างโฟลเดอร์เอาไว้แล้วจะให้เข้าถึงโฟลเดอร์ไหนบ้างตอนนี้เรามาสร้างตัว user ก่อนก็เลยไม่เห็นลิสต์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบนึงนะครับก็ next ไปก่อนครับถัดจากนั้นก็ assign user quota ยังครับ next ไปก่อนครับต้องการที่จะให้ user นี้เข้าใช้งานเซอร์วิสอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นเซอร์วิสถ้าเกิดมีโปรแกรมอื่นๆที่ถูกติดตั้งมาก็จะมีลิสต์ขึ้นมาอีกนะครับเราจะให้ user นี้ใช้งาน SMB ได้ก็ติ๊กถูกหรือสวิตช์อื่นๆถ้ามีติดตั้งก็จะขึ้นมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ next แล้ว user speed limit ต้องการกำหนดสปีดไหมนะครับตอนนี้เวลาที่เราจะใช้งานตัวไฟล์แชร์เขาจะเรียกว่าไฟล์ station speed นะครับ apply user setting set up speed cap หรือ advanced setting ก็กำหนดสปีดอีกได้ครับมันเป็นรายละเอียดปลีกย่อยนะคุณสามารถมาเล่นตรงนี้ได้นะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้กำหนดหรอกครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ยุ่งยากไม่ได้มีไฟล์อะไรที่ต้อง transfer ก็มันยุ่งยากครับ user แล้วก็ยุ่งยากกับแอดมินในการปรับปรุงนะครับเราก็เต็มที่เลยถ้าเกิดจะลิมิตนะครับเราก็มากำหนดเป็นแมนนวลตรงนี้ apply group หรือ apply speed cap อะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะ apply ใส่เองได้นะครับผมก็ข้ามไปก่อน apply group setting นะครับเป็น default ครับตัวนี้ไม่เลือกนะครับเอาธรรมดานี่แหละโอเค next นะครับได้แล้วเขาสรุปให้ดูนะครับประมาณไหนก็เสร็จละ user หนึ่งนะครับดันก็จะมี user พร้อมอีเมลโผล่ขึ้นมา two factor authent ไม่ได้เปิดนะครับเราสามารถที่จะมา edit เพิ่มเติมได้ตรงนี้เพื่อที่จะเปิดใช้งานส่วนอื่นๆของเขานะครับ two factor เราจะไปเปิดที่ user ของคนนั้นเขาจะต้องเปิดเองเวลาที่ล็อกอินเข้าไปใช้งานนะครับคราวนี้มาดูกลุ่มบ้างครับกลุ่มคือกลุ่มของคนนะครับผมจะอธิบายกลางๆนะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ด้วยนะครับเรา create group name กลุ่มก็คือกลุ่มของ IT ก็แล้วกันนะครับเป็น IT department next ใครอยู่ในกลุ่ม IT บ้างนะครับคนนี้อยู่ในกลุ่ม IT next นะครับกลุ่ม IT กลุ่มนี้จะเข้าถึงโฟลเดอร์อะไรบ้างนะครับยังแล้วก็โควต้ายังครับกลุ่มนี้ใช้งานไฟล์ Station ได้นะครับแล้วก็ SMB ครับสปีดของการใช้งานจะกำหนดหรือเปล่านะครับไฟล์ Station ยังครับปล่อยให้เป็น default เลยนะครับโอเคกลุ่มเสร็จไปแล้ว1กลุ่มนะครับขอมา edit ที่ user นิดนึงลองมา edit ดูว่าผมกำหนด permission ได้ครบหรือเปล่านะครับโอเค permission quota application ผมยังไม่ได้ติ๊กไฟล์ station ติ๊กด้วยเขาจะได้เข้าถึงไฟล์ station ได้อย่าลืมนะครับค่อนข้างจะมีเลเยอร์หลายชั้นนะครับโอเคเซฟตอนนี้มี user 1ขึ้นมาแล้วนะครับมีกลุ่ม IT ขึ้นมาแล้วมาดู advanced นิดนึงครับในมุมของ advanced เนี่ย
ก็ตามรายละเอียดเลยครับจะมี default อยู่แล้วนะครับแล้วก็ minimum password length ตัวนี้แหละ password ต้องเป็น8ตัวนะครับถามว่า password history ต้องกำหนดไหมมันจะคล้ายๆกับพวก Windows ครับที่บอกว่า password ต้องมี security แบบไหนที่เป็น numeric ด้วยมีเป็น mix case ด้วยนะครับต้องมีตัว case sensitive ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับแล้วก็ต้องไม่ password ต้องไม่เกี่ยวกับชื่ออะไรประมาณนี้แล้วก็จะต้องมีตัวเลขเพิ่มด้วยมันก็จะเป็นเงื่อนไขของ password นี่แหละครับจะมีข้อกำหนดในการเปลี่ยน password ด้วยคือบังคับเปลี่ยน password ก็คือ password หมดอายุตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งได้โอเคประมาณนี้แต่ผมไม่ตั้งครับไม่เป็นไรอยู่ภายใน LAN นะครับก็เลยเฉยๆอันนี้ก็ยกเลิกไปก่อนนะครับในส่วนของ user group เราสร้างเสร็จแล้วอย่างละหนึ่งนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนของแชร์โฟลเดอร์บ้างสวิตช์เราเปิดแล้วนะครับ SMB เปิดแล้วนะครับคราวนี้สร้างแชร์โฟลเดอร์ครับการสร้างแชร์โฟลเดอร์ก็จะมี create share ตรงนี้เลยครับส่วนแรกที่ต้องใส่คือ name ครับมีดอกจันสีแดงอยู่นะครับใส่เป็นผมใส่เป็นวิดีโอนะครับ description ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็เป็นวอลลุ่มเดียวนี่แหละครับไม่ได้มีวอลลุ่มอื่นก็ทุกอย่างเป็น default หมดเลยนะครับถามว่าจะ enable recycle bin ไหมสิ่งที่จะเกิดขึ้นกรณีที่คุณ enable แบบนี้เป็น default อยู่นะครับไฟล์ที่ user ลบเขาจะไม่ลบมันจะทำให้บวมนะครับ space ทางแอดมินจะต้องมาเคลียร์เองเพื่อที่จะ empty recycle bin แล้วก็ตั้ง schedule empty เลยก็ได้ empty ภายใน15วันหรือ1เดือนอย่างเงี้ยครับต้องเผื่อด้วยนะบางที user ก๊อปไฟล์มาเต็มๆแล้วลบออกจากโฟลเดอร์ตัวเองแต่มันไม่ลบนะครับมันเก็บใน recycle bin นะตัวนี้เปิดหรือไม่เปิดก็ได้แต่เพื่อฉุกเฉินหลายๆท่านเขาเปิดนะครับถ้าเกิด NAT ที่ใช้งานจริงๆอาจจะเปิดไว้ด้วยก็ได้นะครับผมเปิดไว้ก่อนนะ next นะครับแล้วจะ encrypt ไหม encrypt key พวกนี้เป็นขั้น advanced ขอข้ามไม่ต้อง encrypt ดีกว่านะครับแล้วก็มีเช็คซัมมีการเช็ค Data อยู่เรื่อยๆไหมนะครับแล้วก็จะกำหนดแชร์โควต้าไหมโฟลเดอร์นี้จะใส่ได้ maximum ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเต็มแล้วก็คือจบใส่ได้ใส่ไม่ได้อีกนะครับก็เป็นการเซฟอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้มันเต็มทั้งหมดกรณีที่โฟลเดอร์นี้มีคนใช้เยอะๆและเป็นข้อมูลเชิงวิดีโอเชิงไฟล์ใหญ่ๆก็กำหนดไว้สักนิดนึงมันจะได้ไม่ไปเบียดโฟลเดอร์อื่นแล้วทำให้ NAT มันน็อกนะครับโอเคประมาณนี้บางที user ก๊อปอย่างเดียวนะครับก็ลิมิตไว้นิดนึงนะครับใส่สักประมาณ1เทก็โอเคประมาณนี้นะครับ next 1 เทราไบต์แล้วก็มี summary ขึ้นมาให้ดูครับ next นะครับโอเคหลังจากนั้นพอเราถัดมานะครับก็จะเป็นการกำหนด permission ครับโฟลเดอร์นี้ที่เป็น movie จะให้ใครเข้าถึงบ้างนะครับผมให้ user IT Home กับ IT Home 1ในการที่จะ read write เลยนะครับแล้วถัดมาดูส่วนของกรุ๊ปครับเมื่อสักครู่เป็น user เซฟก่อนนะครับพอมาดูกรุ๊ปถามว่ากรุ๊ปไหนเข้าโฟลเดอร์นี้ได้บ้างก็เป็น IT ครับapply ก่อนนะ edit อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็มาดู permission ครับเราสามารถเข้าแบบนี้ได้ถ้าเกิดคลิกเลยหรือลืมแล้วทำต่อนะครับประมาณนี้เราสามารถเข้ามาแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดคุณคลิกเลยก็ edit แล้วมาแก้ใหม่ก็จะมีเมนูด้านบนให้เข้ามานะครับพอมาดูที่ user ก็จะเห็นค่าเมื่อสักครู่ยังมืออยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ local group นะครับจะมี admin กับ IT ที่เข้าถึงโฟลเดอร์ movie ได้ส่วนถัดมาครับอีกตัวหนึ่งก็คือ system internal user นะครับคือเป็นการกำหนดโฟลเดอร์ทั้งระบบเลยนะครับถ้าเรากำหนดในส่วนของไฟล์ station ว่าให้ access ตัวโฟลเดอร์นี้ได้เป็น read write เลยแสดงว่าไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาไฟล์ station ได้นะครับกลายเป็นว่าเขาเข้ามาถึงโฟลเดอร์นี้ได้เราไม่ได้จำเป็นต้องกำหนดก็ได้นะครับตัวนี้ข้ามไปก่อนเสร็จแล้วนะครับ encrypt ไหมอันนี้ไม่ต้องครับ action เราสามารถที่จะเข้ามาจัดการ empty recycle bin ได้นะครับหลายๆอย่างตรงนี้ได้ถ้าเราสร้างโฟลเดอร์อื่นๆเนี่ย
เขาก็จะขึ้นมาเรียงกันมาแบบนี้นะครับคราวนี้มาดู Action เราสามารถ empty recycle bin ทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับตัวนี้เขาก็จะบอกว่าระวังหายทั้งหมดนะโอเค yes ผมก็ empty recycle bin เนื่องจากว่าไม่มีข้อมูลอะไรนะครับ create recycle bin empty schedule เขาก็จะไปสร้าง task schedule ด้านล่างนะครับตัวนี้เป็น schedule คล้ายๆ Windows นะว่าให้ทำอะไรหลังจากที่สร้างขึ้นมาก็จะเจอ task 4ตัวนี้เป็น recycle bin นะครับเป็นการ empty recycle bin ของวิดีโอตัวนี้ต้องระวังด้วยนะครับบางทีถ้าเกิดว่าตั้งตรงเนี้ยข้อมูลมันจะถูก empty แล้วมันจะหายนะครับต้องดูดีๆด้วยผม disable ออกก่อนไม่ได้ใช้ผมติ๊กออกแบบนี้คือ disable แล้วนะครับกลับมาดูที่ share folder ครับเรามี share folder อยู่แล้วนะครับวิดีโอนะมาดูที่ผมเข้าผ่านเน็ตเวิร์กเอาไว้ผมทดสอบแล้วโอเคได้นะครับกด F5 เพื่อ refresh นะครับหลังจากนั้นเข้ามาดูวิดีโอครับโอเคมาลองสร้างวิดีโอนะครับโฟลเดอร์ในวิดีโอเป็น movie 1ประมาณนี้สร้างได้ครับเราสามารถเข้าใช้งานได้ในฐานะ IT Home นะครับผมใช้ IT Home ในการเข้าล็อกอินตัวนี้ผมก็สามารถที่จะเข้าในนาม IT Home ได้นะครับผมจะลองเข้าใช้งานในอีก user หนึ่งผมก็เข้ามาตรงนี้ดับเบิลคลิกก็จะมีการถาม user ใหม่นะครับก็ใส่เป็น IT Home 1นะครับ password enter มาแล้วครับเป็น user ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับวิดีโอเห็น movie เข้าใช้งานได้นะครับเป็นโฟลเดอร์ของแผนกเราสามารถสร้าง movie 2 ได้แล้วเอาไฟล์มาใส่ได้นะครับผมสามารถที่จะเอาไฟล์มาใส่ลากมาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยประมาณนี้แล้วก็ลากเข้าไปใน movie 2โอเคเนี่ยครับเป็นไฟล์วิดีโอที่ผมอัดเอาไว้นะครับทุกอย่างดูโอเคครับเข้าใช้งานได้ง่ายๆนะครับ permission ก็กำหนดแค่กรุ๊ปกับ user level นะครับ application ไม่ต้องเลือกนะครับเท่านี้เราก็สามารถใช้งานไฟล์เซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับเป็นไฟล์แชร์ของ NAS Synology นะครับลองมาไล่ดูสักนิดนึงเรามีวิดีโอโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วรายละเอียดเขาขึ้นแบบนี้ Advanced Permission อะไรพวกนี้ไม่ได้กำหนดนะครับกำหนด Permission อย่างคร่าวๆเท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นะครับ Edit แก้ไขได้ตรงนี้ไล่ดูเมนูได้เลยตั้งค่าง่ายๆนิดเดียวคุณก็สามารถที่จะใช้งานไฟล์แชร์ได้แล้วส่วนความปลอดภัยขั้นสูงสุดค่อยๆศึกษานะครับแล้วค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับสำหรับเมนูอื่นๆตอนนี้ไฟล์สวิตช์เราผ่านไปแล้วตั้งค่าแล้วก็แชร์โฟลเดอร์สร้างแชร์โฟลเดอร์มา1โฟลเดอร์แล้วนะครับปกติผมก็ไม่ค่อยได้เข้าตัวที่เป็น Control Panel เท่าไหร่นะครับเข้าไปตั้งค่าเฉยๆถ้าเป็นไฟล์แชร์เนี่ยผมจะเข้าผ่านทางนี้เลยไฟล์ Station ตรงนี้เลยนะครับเป็นแอปตัวหนึ่งที่เอาไว้จัดการนะครับพอเราเข้ามาไฟล์ Station ตรงนี้เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่แชร์อยู่จาก root นะครับตัวนี้คือ NAS 420นะครับแล้วก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่แชร์เราสามารถเข้ามาแล้วเห็นโฟลเดอร์เป็นเลเวลแบบนี้ได้เลยนะครับมันจะเป็นไฮไลท์คีย์แล้วก็สามารถที่จะกำหนดตรงนี้ได้พอมาดูตรงนี้กดตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็น root เราสามารถเข้ามาดูทีละโฟลเดอร์แบบนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการ maintain โฟลเดอร์ย่อยละเราสามารถอัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำตรงนี้หรอกครับผมเบราว์ผ่านตัว run ของ Windows แทนนะครับในหน้านี้นะครับเราสามารถสร้างแล้วก็ maintain พวก sub folder โฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์นี้ก็ทำที่นี่ได้ create folder ครับก็เหมือนเรา create folder ในตัว Windows Explorer ที่เข้าผ่าน Network นั่นแหละครับตัวนี้เป็น movie 3ทำตรงนี้ได้เลยโอเคเนี่ยครับ permission มันจะ override มาจาก permission ที่เป็นของวิดีโออยู่แล้วเราสามารถดูว่าพื้นที่เหลือเท่าไหร่ตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนการอัปโหลดก็เหมือนการเอาไฟล์ขึ้นนะครับอัปโหลด override นะครับ action คำว่า action ตรงนี้จะเป็น action ที่เกิดขึ้น
กับโฟลเดอร์ที่เราเลือกอยู่นะครับจะมีเรื่องของการ compress มีเรื่องของการ move การ cut delete ประมาณนี้ดู property ก็ได้ครับลักษณะโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้เขาจะเหมือน Linux นะครับแต่ว่าเข้าใช้งานได้จาก Windows นะครับโฟลเดอร์ย่อยตัวนี้สังเกตดูโฟลเดอร์ย่อยที่เป็น Movie 3นะครับเราสามารถที่จะเข้ามากำหนด permission ได้อีก advanced นะครับจะมี exclude inherit ไม่เอา permission ที่มาจากโฟลเดอร์แม่นะครับแล้วก็เราก็เอามาใช้งานเนี่ยครับเป็นการกำหนดโฟลเดอร์ย่อยๆในตรงนี้อีกทีนึงนะครับเรา include มาจะเห็นเยอะๆที่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับเรา exclude ออกนะครับหลังจากนั้นก็สามารถที่จะ create ใหม่ permission ซ้อน permission ในรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าคุณต้องการกำหนดในรายละเอียดคุณก็เอา user เข้ามา user ก็จะมี list ขึ้นมาตรงนี้เยอะแยะเลยนะครับเอา user ที่เป็น IT home 1เข้ามานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ต้อง inherit type allow นะครับ apply to all ก็คือโฟลเดอร์ root เลยแล้วก็โฟลเดอร์ที่เป็น child ด้วยข้างในด้วย permission จะเป็นแบบไหน permission แบบ read only เป็น read only ก็คือเป็น read นะครับตัวนี้ read ทั้งหมดเลย write ไม่ได้นะครับจะเป็นการอ่านอย่างเดียวของ permission โฟลเดอร์ย่อยนะครับดันโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์ย่อยๆเมื่อสักครู่นะครับที่เราเลือกอยู่ตอนนี้ผมเลือก movie 3นะครับคุณสามารถกำหนดโฟลเดอร์ย่อยๆตรงนี้ได้เลยมันจะเหมือนเป็น advanced permission นะครับก็เซฟโอเคมันจะเป็นการกำหนดว่าคนที่เข้ามาโฟลเดอร์วิดีโอได้แล้วแต่เข้า movie 3ไม่ได้นะครับเข้า movie อื่นได้ permission เรามาดู privilege ครับ permission เนี่ยมันจะบอกรายละเอียดด้วยนะครับว่าใครมีสิทธิ์ใครไม่มีสิทธิ์นะครับตัวนี้เป็นการ sort นะครับ sort by name ใครนะครับแล้วก็เราจะโชว์คอลัมน์นะครับเราก็เลือกเอา privilege ขึ้นมาโชว์ owner ขึ้นมาโชว์ group last access เนี่ยครับเราสามารถขึ้นมาโชว์แบบนี้ได้เพื่อที่จะดูว่า permission privilege ตัวนี้ครับมันจะไม่เหมือนกัน owner คือใครนะครับแล้วก็สิทธิ์เป็นยังไงบ้างจะสังเกตดูว่าตัวเนี้ย owner ของ movie 3ก็คือ IT home privilege หายหมดเลยนะครับกลายเป็นว่า user ของผมเนี่ยตัวนี้ IT home ก็จะเห็น permission ไม่มีเลยนะครับถ้าต้องการ edit ก็เข้าไปตรงนี้เลยครับ action แล้วก็ permission อีกทีนึงนะครับไปกำหนดรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่อง permission เรื่องอะไรพวกนี้สิทธิ์ก็อยู่ที่เราครับว่าเราจะ maintain ยังไงนะครับมี tool สามารถที่จะกำหนดได้อย่างอื่นอีกเยอะเลยผมยังใช้ไม่หมดเลยนะครับถัดมา setting นะครับ setting เป็นการกำหนด setting ของโฟลเดอร์วิดีโอนะครับพอเราเข้ามาเราก็จะเห็นส่วนที่เป็นการ enable file station lock นะครับแล้วก็อื่นๆด้วยนะเพียบเลยลองค่อยๆอ่านดูนะครับมันค่อนข้างเยอะแล้วก็เมาส์แล้วก็ connection ครับเป็นการใช้งานขั้น advanced นะครับกับการใช้งานเซอร์วิสอื่นๆ Remote Folder แล้วก็ Virtual Drive ตรงนี้ผมยังไม่ได้เล่นทั้งหมดเลยนะครับแชร์ลิงก์ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับน่าจะมีฟังก์ชันอีกเพียบเลยลองดูจากคู่มือได้นะครับส่วน Speed Limit ถ้าเกิดจะลิมิต Speed ของโฟลเดอร์ที่เป็นวิดีโอก็สามารถ enable speed limit ได้นะครับมีฟังก์ชันมีออปชันให้เลือกสามารถที่จะกำหนดรายบุคคลได้เลยนะครับกำหนดค่าลงไปได้เลยนะครับหรือจะเป็นกลุ่มของ Predefine ก็ได้นะครับอันนี้ผมยังไม่ตั้งนะ Security ของโฟลเดอร์นี้ก็ default อยู่แล้วนะครับโอเคเราเซฟได้เลยตอนนี้เราจะมี Movie 1 2 3แล้วนะครับเราก็มาทดสอบครับลอง F5 อีกทีนะครับ refresh วิดีโอผมมาดู Movie 3แล้วผมจะลองสร้างโฟลเดอร์นะครับ new ลองสร้างไฟล์ text ก็ได้ครับปุ๊บ
ไม่ได้เนื่องจากว่าเราเอา user คนอื่นออกเหลือแค่ IT Home นะครับตอนนี้ผมล็อกอินหน้านี้ล็อกอินเข้า Network ด้วย IT Home 1นะครับถูกเอา Permission ออกแล้วประมาณนี้นะครับการกำหนดไฟล์ Permission ก็มีอยู่เท่านี้ครับจะเป็นรายละเอียดนะครับในการทำตัวที่2ก็สามารถที่จะสร้างโฟลเดอร์ถัดจากวิดีโอตรงนี้ได้เลยนะครับในการสร้างโฟลเดอร์ถัดไปนะครับถัดจากวิดีโอนะโฟลเดอร์ที่2คุณจะต้องกลับเข้ามาที่เดิมนะครับที่ Control Panel เนื่องจากว่าเราต้องการที่จะมาสร้างในแชร์โฟลเดอร์ต้องมาแชร์รูทอีกครั้งหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าโฟลเดอร์ที่เป็นวิดีโออยู่ในระดับถัดจากรูทนะครับเป็นรูทโฟลเดอร์เลยก็สร้างใหม่ครับ create share folder เช่นเดิมนะครับแล้วถัดมาก็ผมใส่เป็นชื่อซอฟต์แวร์ผมจะเก็บซอฟต์แวร์ด้วยถัดมาทุกอย่างถ้าเป็นเรื่องซอฟต์แวร์ recycle bin ไม่ต้องครับไม่ต้องเก็บลบก็คือลบเลยนะครับถัดมาครับ next ทุกอย่าง default หมดเลยก็ได้นะครับไม่ได้จำเป็นต้องกำหนดอะไร next อย่างเดียวเลยส่วน permission ก็เหมือนเดิมครับให้ IT Home กับ IT Home 1นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นกรุ๊ปเขาถามว่าต้องการจะเซฟไหม yes ไปก่อนเลยครับจะได้ไม่ไปหน้าอื่นนะครับแล้วก็ read and write เป็น IT นะครับ apply พอ apply มันจะเด้งออกมาตรงนี้นะครับก็พยายามที่จะทำให้เขาอัตโนมัติไว้ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเด้งออกมาหน้านี้คุณก็กำหนดใหม่ก็ได้นะครับ edit เข้ามาใหม่ลองไล่ดู encrypt ประมาณนี้ permission ทุกอย่างโอเคจะอนุญาตให้ทำอย่างอื่นไหม bulk file bulk directory ไหมพวกนี้เป็นขั้นตอนของการทำ advanced นะครับกรณีที่เป็นเว็บเดฟหรือเซอร์วิสอื่นๆนะคุณสามารถกำหนดได้นะครับผมเคยแนะนำเว็บเดฟไปแล้วในก่อนหน้านี้นะครับ NFS permission พวกนี้ไม่ต้องเลยครับเป็น default ก็ได้ครับโอเคกลับไปหน้าเดิมนะครับคุณก็จะได้โฟลเดอร์ซอฟต์แวร์มาเป็นโฟลเดอร์ที่2นะครับที่แชร์อยู่นะมาดูอีกมุมหนึ่งกรณีที่เราสร้าง User ภายหลังสร้าง User สร้างกลุ่มภายหลังนะครับเรามาสร้าง User เพิ่มนะครับ create User จริงๆมี Import ด้วยนะ Import จากไฟล์ก็ได้นะครับผมจะใส่เป็น IT Home 2เป็น User 2แล้วกันนะครับอีเมล2 add password ก็ง่ายๆครับพาสเวิร์ดเดียวกันเลยเรียบร้อยส่งเมลไหมไม่ต้องส่งครับแล้วก็ next ถัดมาให้เขาอยู่ในกลุ่มไหนนะครับจอยกลุ่มไหมกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นเป็นกลุ่ม IT โอเคจอยนะครับแล้วก็ถัดมาแล้ว user นี่ล่ะจะให้ access folder ไหนได้บ้างนะครับเราจะให้ access folder ที่เป็นซอฟต์แวร์ได้อย่างเดียวก็กำหนดแค่นี้นะครับ next จะมีโควต้าด้วยไหมของคนนี้ในการเข้าใช้งานแต่ละโฟลเดอร์นะครับอันนี้เป็นโควต้าของบุคคลนะครับเขาสามารถใช้โควต้าได้500กิกแบบนี้โอเคนะครับถัดจากนั้น User นี้ใช้งานแอปไหนได้บ้างนะครับผมให้ใช้งานได้2แอปก็คือ File Station แล้วก็ SMB นะครับ next จะมีเรื่องของ Speed Limit ไหมไม่ต้องครับโอเคเรียบร้อยดันเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ User IT Home 2 ขึ้นมาใช้งานนะครับก็ถัดจากนั้นลองกลับมาที่แชร์โฟลเดอร์นะครับมาดูซอฟต์แวร์แล้วก็มาลอง edit ดูครับในมุมย้อนกลับนะครับ permission ก็จะมีการกำหนดเรียบร้อยแล้วว่า user IT Home 2 สามารถใช้งานได้นะครับประมาณนี้ส่วนกลุ่มก็กำหนดแล้ว IT สามารถเข้าใช้งานโฟลเดอร์นี้ได้นะครับก็โอเคไม่ได้ยุ่งยากนะครับการกำหนดก็แบ่งเป็นเลเยอร์ประมาณนี้ในการกำหนดนะครับคุณสามารถแชร์โฟลเดอร์ไว้ก่อนก็ได้สร้างแชร์โฟลเดอร์เยอะๆเลยครับแล้วค่อยไปสร้างกลุ่มแล้วค่อยเอามาใส่ก็ได้เหมือนกันหรือ
จะสร้าง User สร้างกลุ่มไว้ก่อนแล้วค่อยมาสร้างแชร์ทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่ง User เหล่านี้ IT Home 1 กับ IT Home 2 สามารถล็อกอินเข้ามาใช้งานไฟล์แชร์ผ่าน Run ผ่านการ browse ไฟล์ backslash แล้วก็ IP ของ NAS ได้หรือชื่อของ NAS ก็ได้นะครับสำหรับการตั้งค่าแชร์ไฟล์ก็มีอยู่เท่านี้ครับไม่กี่คลิกเท่านั้นเองคุณก็สามารถแชร์ไฟล์บน NAS Synology ได้แล้วนะครับเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วก็ Verify สักนิดหนึ่งครับจะมีส่วนหลักๆที่คนใช้งาน NAS ที่บ้านหรือ Small Office โดยที่ไม่มี AD ที่จะต้องรีวิวนะครับก็คือมีเรื่อง User and Group คุณจะต้อง maintain user พวกนี้ด้วยนะครับใส่เป็น password expire ก็ยังดีกรณีที่เราไม่ได้ดูนานๆบางทีมันลืมนะครับค่อยๆไล่เช็ค user พวกนี้ให้ดีตั้งกำหนดลิมิตด้วยนะครับเวลาที่ไม่ได้ถูกใช้งานนานแค่ไหนแล้วก็มาดูตรงนี้เพื่อรีวิวนิดนึงนะครับแล้วก็ advanced ตรงนี้ก็กำหนดให้เรียบร้อยนะครับเรื่องของ password policy หรือ password expire อะไรพวกนี้แนะนำว่าให้ตั้งด้วยนะครับบางทีถ้า user ไม่ชอบก็พยายามอธิบายให้เข้าใจอาจจะพยายามบอกแนะนำว่าสัก60วันหรือ90วันให้เปลี่ยนพาสเวิร์ดทีเพื่อความปลอดภัยนะครับถัดมาไฟล์เซอร์วิสตัวนี้ไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยครับเราเปิดตั้งแต่ครั้งแรกอย่างเดียวก็ใช้ไปได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องมาแก้ไขอะไรบางทีอาจจะอันตรายใช้งานไม่ได้นะครับจุดที่เรายุ่งบ่อยๆก็คือแชร์โฟลเดอร์นี่แหละถ้าเราจะมากำหนด permission มาแก้ไขชื่อมาสร้างโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์อะไรพวกนี้ก็ทำในนี้ได้เลยนะครับ action แล้วก็ convert ไปมานะครับจะมี convert to hybrid share folder นะครับลอง convert to hybrid share folder ก็จะเป็นเรื่องของการทำขั้น advanced ซึ่งจะต้องมีการเชื่อมต่อ C2 storage มาเพื่อให้เชื่อมระหว่าง NAS ถึง NAS ตัวนี้อาจจะ advanced ขึ้นนิดนึงนะครับกรณีที่คุณมีหลาย location มีหลายสาขานะครับจะเป็นเวอร์ชันใหม่ๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของ architecture ใหม่ๆนะครับถ้าเกิดใช้ NAS ตัวเดียวก็ไม่จำเป็นต้องมาใช้งานฟังก์ชันพวกนี้นะครับExport Permission ก็โอเคครับใครมี Permission ในโฟลเดอร์นี้บ้างนะครับก็จะได้ Permission ของแต่ละโฟลเดอร์ออกมานะครับคุณสามารถ Export ไปไล่เช็คดูได้ว่า Permission ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนอื่นๆก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับก็จะมีเรื่องของ Log นะครับ Log Center คุณสามารถเข้ามาดูได้ที่ปุ่มตรงนี้แล้วก็ Log Center ครับหลังจากนั้นก็เข้ามาที่ Log คุณก็จะเห็นคนที่เข้าใช้งาน SMB อยู่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว Service File Share นะครับ Log ก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ General Log File Transfer นะครับคุณก็จะเห็น Log ของ IT Home 1 เข้ามาไฟล์ Move Read อะไรพวกนี้นะครับมี Log ที่เป็น Drive แล้วก็กลับมาที่ General Log ครับ General ก็จะบอกว่าใครล็อกอินเข้ามาทำอะไรตั้งค่าอะไรไปบ้างนะครับเราสามารถตั้งค่าอื่นๆตั้งค่า Log เต็มอะไรพวกนี้ได้เต็มที่เลยนะครับ Log ก็มีประโยชน์นะครับกรณีที่มีเหตุการณ์หรือมีเรื่อง issue อะไรก็แล้วแต่เราสามารถกลับมาค้นได้ Log แนะนำให้เก็บเท่าที่จำเป็นนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีครับแต่ระวังพื้นที่เต็มพื้นที่โหลดด้วยนะครับสำหรับการตั้งค่าแชร์ไฟล์ของ NAS Synology ทุกรุ่นนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้แชร์โฟลเดอร์เสร็จแล้วแล้วก็สร้าง User เสร็จแล้ว Permission เสร็จแล้วก็ใช้งานได้นะครับที่เหลืออยู่ก็ลองมาเมนเทนดูว่าโฟลเดอร์ไหนใกล้เต็มต้องปรับโควต้ายังไงบ้างนะครับถ้าเกิดท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการถามตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมจะแนะนำเพิ่มเติมให้สำหรับเรื่องที่ผมพอเข้าใจตอบได้ก็ตอบเต็มที่เลยทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับการใช้งาน NAS Synology ผมก็ค่อนข้างใช้งานมานานก็น่าจะพอตอบคำถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะได้รับประโยชน์จากการนำเสนอเชิงลึกนะครับก็อาจจะยาวนิดนึงขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ